วัดดีเราชื่อด้วงที่มาจากพดด้วงอยู่ปี 1เรียนคณะมัณฑนศิลป์เราชอบถ่ายรูปชอบวาดรูปแล้วก็ชอบเธอชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อยถ่ายอะไรเนี่ยถ่าย เอาคุยกับด้วงหน่อย ถ่ายอะไรนะตี อ้าวถ่ายอยู่ เอามานี้เลยเอามานี้ น่ารักมากนี่ตัวเล็กนิดเดียวอุ๊ยปิ๊บปิ๊บมากปิ๊บ วันนี้ สวัสดีครับติวันพิชิตนิมิตภาคภูมินะครับผมรับบทเป็นด้วงที่มาจากโหดด้วงครับชื่อจริงชื่อชีวินครับ คุณจะตามจีบฉินนะเจอผมได้ สวัสดีครับต่อสุภการเจดาโชติกุลครับรับบทเป็นฉินครับฉินชลาครับแล้วด้วงเป็นคนยังไง ด้วงเหรอด้วงเป็นคนที่ล่าเริงแจ่มใสคิดบวกแล้วก็เป็น energy ให้เพื่อนชอบโดนเพื่อนแกล้งไอ้จิมมี่แปะเนี่ยแกล้งบ่อยมากแล้วก็จินตนาการเก่งเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เพอเจออะไรอันนี้ว่าปะ เป็นคนแบบว่าพูดเยอะเป็นคนแบบชอบพูดชอบแบบว่าแสดงความรู้สึก react ไปเลย react ไวพูดเร็วแล้วแบบว่าสมมติว่ารู้สึกอะไรอยู่ก็จะพูดเลย แต่ว่าก็จะมีบางครั้งที่แบบว่าในเรื่องฉินแต่ว่าแบบต้องพยายามที่จะยิ้มอะไรอ่ะแล้วฉินเป็นคนยังไง ถ้าเอาจากคนที่มองมา น่าจะเป็นคนที่เงียบๆไม่ค่อยยุ่งกับใครเป็นคนที่ไม่ค่อยเอ็กเพรสเท่าไหร่แต่ว่าก็จะมีวิธีการเอ็กเพรสก็คือการเล่นดนตรีกับการร้องเพลงแล้วเล่นดนตรีกับการร้องเพลงนี่คืออยากเป็นศิลปินปะ คือที่ชอบแบบไม่เกี่ยวกับว่าอยากเป็นศิลปินไหมมันเป็นการเอ็กเพรสที่ง่ายที่สุดสำหรับเราแล้วก็เป็นคนที่ระเบียบและสะอาด จริงห้องสะอาดจริงห้องสะอาดมากอ่ะ รู้ได้ไงเคยไปอ่ะ ด้วงจะมีคาแรคเตอร์ที่ให้กติความแบบสั้นๆเลยซุกซนเหมือนหมาโกลเด้นส่วนฉินเนี่ยนิ่งๆดุยิงแต่มีอารมณ์อ่อนไหวบางอย่างเหมือนแมวดำซึ่งถ้าทุกคนได้ดูหรือรู้จักตีกับป๋ออะทุกคนจะรู้เลยว่าคาแรคเตอร์เขาเป็นแบบนั้นเลยที่ไหนดูลิสต์ว่าไหนอะโปรเลยนะเล่นเฟซมาโปรไม่โปรเฟซโปรเฟซโปรเฟซ การแคสตัวละครมาในกลุ่มเพื่อนอะตรงมากเพราะว่ากลุ่มตีก็คือจะเป็นดอกตีเลยแต่ละคน คือเขาเรียกว่า สน รักสนุกเป็นคนแบบสนุกสนานล่าเริงแจ่มใสแบบนี้ สวัสดีครับ ชื่อเวฟครับ ธนพัฒน์ตันสกุลครับ รับบทเป็นแปะ สวัสดีครับน็อตนะครับชัชพล ปนดพงศ์รับบทเป็นเจมี่ครับ ส่วนตัวตีคิดว่าเจมี่เป็นคนที่แบบร้ายกาจอ่ะ คือปกติในบทอะไรเงี้ยเราจะบอกตลอดเลยว่าแบบหยุดดิไอ้นักรบ เป็นคนที่มีแบบมุกแบบมุกตบมุกตับ แล้วคุณคิดเห็นไงบ้างคุณน็อต เจมี่เหรอรู้สึกว่าโค้ดอะเป็นโค้ด แต่พอลงสนามจริง รถโรงพยาบาลมาหามกลับเลย ส่วนแปะก็จะเป็นบางทีก็จะเห็นด้วยบางทีก็จะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ด้วงกับเจมี่เถียงกันอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่าในชีวิตจริงเวลาตีคุยกับน้องอะไรเงี้ยเวฟก็จะแทรกขึ้นมาได้แบบเหมือนในบทมากๆเป็นตัวละครคล้ายกับเวฟไงผมชอบพูดแทรกครับมันไม่ใช่พูดแทรกเวฟมันหมายถึงว่าแบบจังหวะมันแบบเข้าแบบมันเข้าดีไงมันเข้าดีสำหรับผมพี่ตีก่อนเลยนะทุกคนก็รู้ว่าเขาเล่นเป็นด้วงเขาก็เหมือนนะแบบว่าทำตัวมึนๆแบบไม่เขาไม่ได้มือเขาน่ารัก ไม่ทำตัวแบบอ้องๆแบบคิดไม่ตามทันโลกเท่าไหร่ จริงเขาเรียกว่ามองโลกในแง่บวกหูยกับเพื่อนโคตรเท่อะแบบว่าไปอยู่กับพี่ป๋อ หมา เหมือน หมาเหมือนหมาแบบตามเจ้านาย เราเชื่อฟังเขาไง อย่าให้พูดไม่ต้องพูด
ไม่แต่ผมว่าเหมือนค่อนข้างเหมือนเลยแบบเป็นคนทำอะไรไม่ค่อยคิดครับ แต่มาคิด มาคิดในอะไรที่ไม่ควรคิด ก็จะชอบมาคิดมากแล้วก็ทำอะไรไม่เป็นนะ มีดวงในแง่ดีไหม มี มี ก็สำหรับผม นี่ไง สำหรับผมอะว่า เป็นคนอดทน ใช่ อดทนตั้งใจมากแบบตั้งใจจีบฉินอยู่นะ เรียนนี้ เรียนนี้ไว้ก่อนเรียน นี้เบอร์ไปเลยอะ เรียนที่น่าจะตัดทิ้งไปเลย กอไปเลยกอเลย อย่างน้อยดวงก็วาดรูปเก่งนะเฮ้ย แต่ตั้งใจมากเป็นผมนี่ท้อแล้วอะแบบ ก็เขารักเดียวใจเดียวไง ดวงเนี่ยเป็นคนที่ถ้าตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างคือจะตั้งใจมากอย่างแบบว่าเต้นไม่ได้ร้องก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ก็พยายามทำให้แบบให้อยู่ใกล้เขา อืม อ่ะ ใช่ อันนี้เริ่มลังเลแล้วหมายถึงตีหมายถึงดวง หมายถึงดวง จริงนะแบบคือถ้าตั้งใจทำอะไรก็ทำได้ แต่ไม่ทำเก๊กอยู่กับเพื่อนเก๊กดึงเท่ อยู่ แต่หล่อนะ โอ้ย แต่หล่อ อยู่ ทั้ง 3 คนเหมือนลูกหมาต่างสายพันธุ์น่ะแล้วพออยู่ด้วยกันแล้วจะมีความน่ารักผสมกับความสนุกสนานอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นเคมีเกี่ยวกับเพื่อนที่ดีมาก หวังว่าทุกคนได้ดูกลุ่มเนี้ยจะต้องแบบสนุกอ่ะ จะต้องมีรอยยิ้มตลอดเวลากับกลุ่มนี้แน่นอน ต่อไปนะครับจะเป็นฝั่งของชินนะครับ คือเพื่อนของชินคือ พี่ฮิวแล้วก็ทีก็คือต้นพิมพ์นะครับ ส่วนตัวของทีอะพี่ฮิวกับทีอะเป็นคนที่พูดน้อยเหมือนพี่ป๋อเลย ถ้าเอาชีวิตจริงอะมานั่งรวมกันอะแบ่งฝั่งได้เลยว่าอันเนี้ยคือเพื่อนตีอันเนี้ยคือเพื่อนพี่ป๋อ สวัสดีครับฮิวนะครับผมชื่อจริงภูวิชชาญครับรับบทเป็นคิมครับ สวัสดีครับทีนะครับทีสติเอกเสถียรรับบทเป็นโต้งครับ เอาจริงพี่ฮิวแบบรู้สึกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างตรงคาแรคเตอร์เรียบร้อยพูดน้อย เยอะบ้างเยอะน้อยบ้างแล้วก็เป็นคนแบบคนใจดี ด้วยความที่พี่ฮิวเป็นพี่โตเนี่ยก็เลยแบบจะเป็นที่ปรึกษาใน3คนนี้ด้วย ก็เหมือนแบบเหมือนคิมที่เป็นที่ปรึกษา โอ้กินใจอ่ะที่อ่ะจะเป็นคนที่แบบก็คล้ายๆเราก็คือเรา3คนก็จะแบบเงียบๆหน่อยแบบไม่ดีดมากไม่ได้แบบล่าเริงเอ็กซ์เพรสอารมณ์มากแต่ว่าของทีอ่ะจะเป็นคนที่แบบในเรา3คนอ่ะทีจะเป็นคนที่ซนอ่ะแสบมันจะเป็นความแสบสุดมันจะมีแบบอะไรแผลงๆออกมาในหัวแล้วแบบชอบเอามากระซิบเรากันเนี่ยอันนี้คือที ส่วนของเพื่อนของชินเนาะสองคนที่จะแบ่งหน้าที่กัน น้องฮิวเนี่ยที่แสดงเป็นคิมเนี่ยจะทำหน้าที่ให้คำปรึกษากับฉิน ซึ่งจะต้องมีความน่าเชื่อถือมากสุขุม เอาง่ายๆ คือไม่น่ารำคาญเท่าไหร่ เพราะว่าฉินเนี่ยจะคุยกับคนรูปแบบนี้ ส่วนของทีที่แสดงเป็นโต้งเนี่ยจะสร้าง energy ให้ของกลุ่มฉิน ก็จะทำให้กลมกล่อมมากขึ้นสนุกมากขึ้น ซึ่งทุกคนเล่นออกมาได้ตามที่คิดมากๆเลย แล้วก็น้องตั้งใจมากๆ ฝั่งนู้นพูดน้อยมาก แบบพูดน้อยจริง แต่ฝั่งเราก็เนี่ย พูดเยอะเกิน จนคนตัดเหนื่อยแล้วเนี่ย ใช่ เขาแบ่งกลุ่มได้ค่อนข้างชัดเจนมาก เหมือนเราเป็นแบตเหลืองไงแล้วเขาเป็นแบบแบตชาร์จไว้แบบชาร์จไว้ตลอดเวลา เอามา6 คนอ่ะคือรู้เลยว่าใครอยู่กลุ่มไหน คือไม่ต้องแบ่งก็รู้แล้ว จริงถอยให้นั่งกัน6 คนอ่ะเราก็รู้เลยแบบไอ้นี่ไม่น่าเสียงกับเราได้ แล้วตอนแรกที่อ่านบทอ่ะรู้สึกไง ตื่นเต้นนะตื่นเต้นจริง แต่ว่ามันเป็นบทที่แบบท้าทายมากสำหรับตีพออ่านไปเรื่อยๆแล้วอะ energy ของดวงอะไม่ได้ต่างกับตีมากรวมๆแล้วภาพรวมในบทคือสนุกมาก แล้วพี่ปออะอ่านบทครั้งแรกเป็นไงบ้าง คือไอ้ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นเหมือนกัน อืม แต่ว่าอ่านไปเรื่อยๆอ่ะรู้สึกว่าฉินค่อนข้างเหมือนเราอะภูมิหลังแบ็กกราวด์สตอรี่ไม่ได้เหมือนกัน 100%แต่ว่ามีสาเหตุที่ทำให้นิสัยบางอย่างเหมือนกัน บทของฉินมันมีทั้งแบบด้านที่เรารู้สึกว่าอาจจะเรียบในตอนแรก แต่ว่าพอเข้าไปอ่านแล้วมันมีแบบตัวละครนั้นมีหลายมิติ วิธีการเอ็กเพรสคล้ายๆกันกับเรา อ่า ถ้าพี่ไม่ทำงานวงการบันเทิงอะพี่อาจจะเหมือนฉิน อาจจะนิ่งเบอร์นั้น เบอร์นั้นเลยเหรอ เป็นไปได้ อืม แต่ว่าคือพอมาเล่นเป็นฉินใช่ไหมการเอ็กเพรสในตอนถ่ายอะเหมือนจะเป็นคนที่ไม่เอ็กเพรสแต่ว่าเราต้องให้คนดูรู้สึกว่า รู้สึกรู้สึก อืม กำลังรู้สึกอะไรอยู่ แต่ว่าไม่ได้บอกผ่านคำพูดใช่ปะ ตอนแรกอะ
ที่อ่านรู้สึกว่ามันไม่ยากเพราะมันเหมือนเรา แต่พออ่านไปลึกๆแล้วมันทำให้เรารู้ว่าแบบบทฉีดมันเล่นยากมากถ้ายากยังไงทุกคนต้องรอไปดูเพราะว่าผมแบบทำมาเต็มที่มากๆ ทำไปหนีนั่นแหละแล้วก็เกิดเลยรับเดินค่ะเรื่องร่วมกับเธอในนิยายมีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนมาก รู้เลยว่านักเขียนชูคาแรคเตอร์นำเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่ต้องคุยคาแรคเตอร์กับนักเขียนชัดเจนมาก ก็มีการขอให้นักเขียนช่วยเขียนคาแรคเตอร์จากภาพในหัวนักเขียนมาว่าร่วมกับฉินจะเป็นยังไงซึ่งนักเขียนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แล้วก็มีการได้พูดคุยกับนักเขียนว่าคาแรคเตอร์ของร่วมกับฉินควรจะไปในทิศทางไหนซึ่งนักเขียนก็ได้เปิดโอกาสให้ก้าช่วยในการอธิบายว่าก้าเข้าใจในตัวร่วมกับฉินประมาณไหนแล้วเราก็เบลนด์ตัวละครผสมกันแต่ว่าเราก็จะไม่ทำให้มันหลุดออกจากกรอบที่มันควรจะเป็นอ่านบทครั้งแรกของด้วงแล้วก็กับแก๊งนี้นะก็รู้สึกว่าเป็นแก๊งที่ตอนแรกคิดว่าไม่เข้ากับเราแบบนึกภาพไม่ออกว่าเราแบบเป็นคนกวนๆอะไรเงี้ยนึกภาพไม่ออกเลยว่าแบบเราทั้ง3คนจะเล่นแบบมุกตลกแบบปั๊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 บตบไปตบมาตับไปตับมาตอนแรกคิดภาพไม่ออกเลยเพราะว่าไม่ใช่คนตลก หรอ จะเป็นคน จริงเป็นปกติเป็นคนจริงจัง เทพบุตรสุด แล้วเมื่อก่อนเราไม่สนิทกันขนาดนี้เรารู้สึกว่าเราสนิทกันตอนไหนถามน็อต ๆน่าจะตั้งแต่เวิร์กช็อปด้วยกันแล้วก็ถ่ายด้วยกัน ด้วยความที่แบบเราอายุแบบไล่เลี่ยกัน ประมาณเจนเดียวกัน น่าจะแบบว่าคุยภาษาเดียวกัน ก็เป็นประมาณนี้แล้วก็เป็นประมาณแบบนี้นะครับ ทุกคนก็จะเป็นเรื่องเจมี่แปะ แล้วถ้าของพี่ก็จะคล้ายๆของปอคือตื่นเต้น แต่ว่าจะมีจุดต่างก็คือจะมีความกังวลด้วยตอนอ่านไปแล้วรู้สึกว่าคาแรคเตอร์คิมก็จะมีความคิดแบบ personality คล้ายๆเราอยู่ แต่ว่าเขาก็จะมีจุดที่แบบต่างกับเรา อย่างเช่นเป็นคนชอบดนตรีอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นคนที่ไม่เล่นดนตรีเลยเนี่ยก็เลยต้องทำการบ้านเยอะนิดนึงเกี่ยวกับแบบเรื่องดนตรีเรื่องวิธีการเล่นอะไรต่างๆเพื่อให้มันเข้ากับบทได้แล้วของทีเป็นไง ของผมก็เอาจริงก็คล้ายๆกับพี่ๆเลยนะก็คืออย่างแรกก็ต้องตื่นเต้นอยู่แหละเพราะว่ามันก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมเนาะที่มาเล่นจริงๆแล้วก็มีความกังวลบ้างนิดหน่อยว่าเราจะเล่นได้ไหมแต่ว่าพอเรียนการแสดงกับพี่ก้าไปก็รู้สึกว่าเข้าใจบทมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทำได้โอเคแล้วก็อ่านบทไปก็สนุกแบบยิ่งอ่านยิ่งสนุกอ่านไปโอ้โหสนุก นั่นแหละอ่านบทแล้วน้องก็มีรอยยิ้มกันทุกคนแล้วก็รู้ว่าตัวเองต้องทำหน้าที่เป็นนักแสดงเป็นตัวละครในรูปแบบไหนในซีรีส์เรื่องนี้มันจะเกิดความซนในรูปแบบที่เป็นเด็กที่น่ารักขึ้นแล้วก็สนุกประเด็นบางทีนะยังไม่ได้กดถ่ายเลยแล้วเวลาน้องคุยกันหรือว่าน้องเล่นกันในนั้นเป็นแรงบันดาลใจเป็นดิเรกชันบางอย่างที่ใส่เข้าไปในซีนนั้นๆด้วยก้าส่วนใหญ่ก็จะเริ่มจากไหนเป็นซีนแบบนี้ทุกคนไหนลองเล่นดูก่อนสิเราจะได้ดิเรกชันบางอย่างจากการต่อบทของน้องเลยเพราะน้องจะเล่นเหมือนเล่นจริงแล้วก็แซวกันไปมาอะไรเงี้ยไม่พวกมึงเย้ยใส่มันแล้วมึงมองไงก็เห็นเหมือนกันเลยได้ไปถ่ายเลยซึ่งมันทำให้เกิดดิเรกชันใหม่ๆมันไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้ดิเรกชันของก้าคนเดียวละมันใช้ไอเดียของก้าที่ผสมกับนักแสดงทุกคนในเรื่องออกมาเป็นซีนเหล่านั้นในซีรีส์ก็จะมีซีนที่ฉินต้องร้องเพลงแจ๊สด้วยใช่ไหมใช่ แล้วพี่ปอรู้สึกยังไงบ้างโหเอาจริงเครียดนะตอนแรกเพราะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบลึกมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าจะได้ลองมาก่อนเลยในชีวิตเนี่ยก็เลยต้องไปเรียนเพิ่มค่อนข้างท้าทายเลยแล้วปกติพี่คิมนี่เป่าแซกโซโฟนนะครับโหไม่เคยแตะมาก่อนในชีวิตเลยครับอันเนี้ยเพราะว่ามาเล่นเนี่ยได้จับครั้งแรกจริงๆพี่เป็นคนไม่เล่นดนตรีแล้วด้วยแบบเป็นคนไม่มีทักษะด้านดนตรีเลยพอรู้ว่าต้องมาเล่นเป็นแบบนักเรียนที่ชอบเล่นแซกโซโฟนก็มีการเวิร์กช็อปครับให้เราได้ลองจับลองแบบรู้วิธีการถือการเล่นเบื้องต้นเพื่อเอ็กซ์เพริเมนต์ให้กลายเป็นการแสดงที่มันแบบดูสมจริงมากขึ้นแล้วทีเป็นไงบ้างเอาจริงผมเคยเล่นกีตาร์มาก่อนนะแบบว่าเคยเรียนเคยอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเป็นกลองที่รับบทในเรื่องเนี่ยโอ้โหไม่เคยจับมาก่อนเลยแล้วกันก็คือคล้ายๆพี่ฮิวที่ก็ต้องมีการเวิร์กช็อปให้เราจับเป็นอะไรเป็นให้มันดูรับบทได้อย่างสมจริงมากที่สุดตอนนี้ก็คือแบบได้ละพื้นฐานแล้วกันแต่คือนี่เห็นทีครั้งแรกคือรู้สึกว่าหน้าเป็นดูเป็นคนเล่นกลองมากดูแบบ
แบบล็อกๆอ่ะแบบตอนเด็กๆอ่ะแบบตอนเด็กตีกลองอ่ะ เราได้เรียนเวิร์กช็อปเพิ่มอุปกรณ์ต่างๆในของคณะมัธยศิลป์แบบว่ากระดานวาดรูปบอร์ดใดๆหรือพวกการจับผู้การเวลาต้องไปทำนู่นทำนี่ผู้การมาก็จะจับประมาณนี้คือพี่ทีมอาร์ตของเราอ่ะคือเรียนมัธยศิลป์กันเกือบทั้งแก๊งเลยนะครับก็เลยแบบว่าจะมีความรู้ด้านอะไรแบบนี้เยอะหน่อยก็เราก็ได้เรียนรู้เพิ่มเติม จริงๆตีป๋อกับด้วงกับเธออะถูกต้องมากๆเลย คือเราก็พยายามค้นหาเนาะว่าซีรีส์เรื่องไหนที่จะเหมาะกับน้องมันประจวบเหมาะกับการที่ทีมงานและผมเองกำลังพูดคุยกันเรื่องนี้พอดีลองเอามาแมทชิ่งดูลองให้น้องลองแบบมาเป็นตัวละครสมมุติดูณเวลานั้นแล้วก็รู้สึกว่าน้องทำได้ดี แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเราได้เป็นนักแสดงคู่หลักครั้งแรกเลยดีใจปะ ดีใจดิดีใจอยู่แล้ว เพราะว่า เป็นไร นึกว่าจะตอบแบบดีใจนะที่แบบได้เล่นคู่กันเลยมาอันนั้นก็ดีอันนั้นก็ดีใจเหมือนกัน อั อันนั้นก็ดีใจเหมือนกัน ครับ คืออันเนี้ยเป็นความฝันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ว่าอยากมีแบบหนังหรือว่าซีรีส์ที่เราเป็นของเรา อะไรอะติเป็นไร มองอวดกล้องไงอวดกล้องกำลังอวดกล้องอยู่อะ ไงต่อ ก็เหมือนได้ทำตามความฝันด้วย แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะท้าทายกับตัวเรามากๆสำหรับการเป็นคู่หลักครั้งแรก แต่ว่าถึงจะเป็นเรื่องแรกก็อยากให้พยายามเต็มที่ทั้งคู่ แต่ว่าถ่ายมาแล้วอ่ะพี่ก็เห็นว่าตีกับพยายามมากแค่ไหนเก่งมาก จริงๆก็รู้สึกเหมือนกันว่าการเป็นคู่หลักอะมันต้องแบบว่าพาทุกอย่างไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นแบบพี่หรือว่าเพื่อนหรือว่าทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าทุ่มเทมันมากแล้วแบบพยายามมากเลยเพราะจริงแบบ เฮ้ยเป็นไร เฮ้ยอยู่อีโมเฉยพี่ก็เก่งมาก ผมเห็น acting ของน้องๆแล้วรู้สึกว่าน้องๆเล่นเป็นธรรมชาติมากๆแล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากๆแล้วก็มีลายเส้นที่ชัดเจนของตัวละครที่น้องๆเล่นนะครับก็รู้สึกว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะเห็นความสามารถของน้องๆในหลายรูปแบบเลยไม่ใช่แค่เรื่องของการ feel good การที่เดินไปจีบวิ่งไปจีบกันอย่างเดียวแน่นอนว่าทุกคนจะเห็นทุก emotion ของน้องที่น้องจะสื่อออกมาหรือความสามารถพิเศษ ซึ่งการเขียนบทรอบเนี้ยนี่คิดว่าน่าจะมีซีนที่ทุกคนรอคอยในนิยายที่ทุกคนจะได้ดูแน่นอน พอบทออกมาทั้งหมดทำให้รู้สึกว่าโอเค เราจะสนุกแน่กับเรื่องนี้ แล้วก็หวังว่าน้องๆจะสนุกด้วย ซึ่งตอนน้องๆมานั่งแล้วอ่านบทเรื่องนี้ร่วมกันกับเราอ่ะมันทำให้ไอเดียมันออกมาเยอะมากภาพยิ่งชัดกว่าเดิม แล้วก็รู้สึกว่าใช่ละอันนี้คือนักแสดงที่เหมาะกับบทและบทที่เหมาะกับนักแสดงแล้วนอกเหนือไปกว่านั้นนะคิดว่าการเติบโตของตัวละครที่มีอยู่ในเรื่องครับเนื้อหาต่างๆคิดว่าน่าจะให้อะไรคนดูไม่ว่าจะเป็นแง่คิดในการใช้ชีวิตหรือว่าการ coming of age ของตัวละครที่แบบทุกคนจะได้เห็นแน่นอนครับในเรื่องนี้ทุกคนก็คงจะเห็นพาร์ทที่ผ่านมา2เรื่องที่แล้วดูมันดีค่อนข้างจะแบบโปรดักชันแบบโอ้โหหนักหน่วงมากๆแต่ว่าเรื่องนี้มันก็มีความยากของเขาเหมือนกันในเรื่องของโลเคชั่นใช้เวลาการหายาวนานมากก็รู้สึกว่าที่ไหนสวยที่นั่นจะทำให้ถ่ายสวยไปด้วยแล้วก็จะทำให้ energy น้องหรือว่า feeling ของน้องอ่ะเป็นไปตามกับโลเคชั่นต่างๆเหล่านั้นการที่เราต้องเฟ้นหามุมต่างๆที่มันจะต้องเป็นมหาลัยที่ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแปลกตาเราก็ไปมหาลัยแทบจะทั่วมหาลัยว่าจะเป็นแบบในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดเพื่อที่เราจะได้มีมุมใหม่ๆให้แบบคนดูได้รู้สึกว่ามันเป็นมหาลัยที่ออกมาจากจินตนาการจริงๆเนี่ยนะครับด้วงเนี่ยเรียนมัธยศิลป์ใช่ไหมแน่นอนว่าอาร์ตต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในฉากนั้นน่ะมันต้องผ่านกระบวนความคิดมาเยอะมากๆเราจะแค่เอาของมาวางอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องศึกษาด้วยว่าตัวละครตัวเนี้ยเรียนอะไรสนใจเรื่องอะไรอยู่โทนสีต่างๆที่จะเกิดขึ้นในซีรีส์เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วว่าสีซีรีส์เรื่องนี้ค่อนข้างชัดมากว่าเราจะเป็นในโทนไหนก็ต้องคุมโทนให้หมดเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าในการเซตอาร์ตของแต่ละห้องศิลป์หรือห้องด้วงหรือสถานที่ต่างๆเกิดการคิดมาอย่างดีมีการวางสีด้วงเป็นสีอะไรศิลป์เป็นสีอะไรซึ่งทำให้เกิดการแบบสร้างมูดอารมณ์ในห้องต่างๆที่เราจะเกิดขึ้นการเซตอาร์ตก้ากับอาร์ตไดเรคเตอร์ช่วยกันคิดแบบหนักหน่วงจริงๆเพราะว่าเราอยากให้ทำห้องให้มันดูไลฟ์ลีให้มันดูมีชีวิตชีวาทำให้ห้องเกิดการใช้งานได้จริงแล้วก็มีคาแรคเตอร์ของแต่ละตัวละครอยู่ในนั้นด้วยแล้วก็อยากให้เซตเต็มๆเลยเพื่อที่จะยิงมุมกล้องไปทางไหนก็จะได้เห็นความอาร์ตทั้งหมดในเรื่องนี้
เรื่องเพลงของร่วมกับเธอมีเยอะมากจนตอนนี้คิดว่ามันอาจจะเป็นละครเพลงเลยก็ได้เนาะทั้งเพลงประกอบแล้วก็เพลงที่จะต้องอยู่ในเรื่องด้วย แล้วหวังว่าทุกคนจะมีความสุขจริงๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะในการทำเพลงแต่ละอันเพราะว่ามันก็จะต้องสื่อสารว่าตัวละครตัวไหนเป็นแบบไหนแล้วก็จะร้องเพลงประมาณไหนไม่ร้องเพลงอะไรแล้วก็มีชาเลนจ์ให้ตีกระป๋อเยอะมากอยู่พอสมควรนะแต่ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่น้องอยากทำแล้วก็น้องมีความสุขกับการทำเราก็เลยทำอย่างเต็มที่เลยรอฟังเพลงของด้วงกับเธอได้เลยแน่นอนว่าทุกคนจะมีเพลย์ลิสต์ด้วงกับเธอได้ฟังกันอีกยาวๆเลยแหละคือแน่นอนว่าซีรีส์ของดูมันดีเนี่ยขาดไม่ได้เลยคือเรื่อง OST เพลงที่มันจะหลากหลายมากๆเลยยิ่งซีรีส์เรื่องนี้มีเกี่ยวกับเพลงเกิดขึ้นด้วยแน่นอนว่า OST ของเรามันจัดเต็มแน่นอนไม่ว่าจะเป็นศิลปินทีป๊อปต่างๆที่จะมาร่วมร้องเพลงตัวละครอย่างด้วงและฉินหรือว่าตีป๋อเนี่ยก็แน่นอนว่าทุกคนก็จะได้มาร้องเพลงใน OST นี้นะครับก็มารอลุ้นกันว่าจะมี OST อะไรบ้างแต่เรารู้สึกว่าทุกคนจะต้องชอบแน่นอนทุกคนก็คงจะเห็นการร้องการเต้นเนาะที่ทุกคนก็คงเห็นแหละว่ามันเป็นสิ่งที่น้องชอบและถนัดก็จะได้มาเล่าในเรื่องนี้ด้วยก็รอติดตามว่าน้องจะโชว์ความสามารถนี้ยังไงในด้วงกับเธอครับสิ่งที่เซอร์ไพรส์กับซีรีส์นี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับเราได้เชิญศิลปินทีป๊อปมาร่วมแสดงมากมายหลายตาเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าร่วมกับเธอเนี่ยเป็นซีรีส์ที่มีความวัยรุ่นสมัยใหม่มากๆผมว่าการที่มีศิลปินทีป๊อปเข้ามาร่วมเล่นนะครับมันเป็นการเติมเต็มทำให้ร่วมกับเธอดูถูกต้องมากขึ้นเฟรชมากขึ้นมันจะมีสีสันใหม่ๆที่เข้ามาเติมเต็มให้กับร่วมกับเธอแน่นอนครับศิลปินทีป๊อปหลายคนที่ก็เข้ามาเป็นนักแสดงด้วยผมรู้สึกว่าอุตสาหกรรม2อุตสาหกรรมนี้มันสามารถเชื่อมโยงกันได้แล้วก็ทุกคนสามารถเป็นทั้ง2อย่างได้ครับมั่นใจมากว่าศิลปินทีป๊อปที่เราเอามาร่วมแสดงในร่วมกับเธอเนี่ยจะสร้างสีสันที่น่าติดตามมากๆเลยก็คืออยากให้ทุกคนรอติดตามว่าเขาจะมาทำอะไรตรงนี้นะครับก็คิดว่าอุปสรรคที่อยู่ในเรื่องด้วงกับเธออาจจะเป็นอันแรกเลยที่ชัดเจนมากเลยเรากำลังถ่ายทำในหน้าฝนเมื่อไหร่ที่เราออกไปข้างนอกเราต้องกะให้ดีว่าแบบโอเคมันควรจะถ่ายทำในช่วงเวลาไหนดูพยากรณ์อากาศซึ่งบางทีก็ตรงบางทีก็ไม่ตรงเวลาเราไปเจอฝนตกลงมาเราต้องคิดแล้วว่าเราจะต้องแก้ไขปัญหายังไงให้เราดำเนินการถ่ายต่อไปได้และอีกอันหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องถ่ายในมหาลัยเนาะเราก็เพื่อจะไม่รบกวนการเรียนของในแต่ละมหาลัยในของผู้อื่นเราก็ต้องถ่ายเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นอะไรเงี้ยมันก็จะจำกัดและใช้ระยะเวลายาวนานเพราะว่ามันต้องเสาร์อาทิตย์วันนี้แล้วก็ต้องรออีก5วันเราถึงจะไปอันอื่นได้อันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในอุปสรรคแต่ว่าก็ทั้งหมดที่เป็นอุปสรรคก็รู้สึกว่าแก้ไขและจัดแจงมันได้ดีแล้วก็พอใจกับการจัดการของมันมากชื่นชมทีมงานแหละทีมงานทุกคนที่ช่วยกันแก้ไขปัญหาและอุปสรรคนี้ผ่านไปได้ด้วยดีมันเลิศมันเพอร์เฟกต์อยู่นะ เอาพี่ป๋อก่อนดีกว่า ของพี่เหรอถ้าเป็นรูทีนในการมากองพี่อ่ะพี่จะพกผ้าปิดตา หมอนรองคอกับผ้าห่มแล้วจะเป็นภาพชินตายนะครับทุกคนไม่ใช่ไปถามทุกคนในกองได้ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับผู้ช่วยผู้กำกับทีมงานตากล้องช่างไฟอะไรใดๆนะครับทุกคนจะรู้เลยว่าถ้าหาพี่ป๋อไม่เจอเนี่ยพี่ป๋อกำลังหลับอยู่ส่วนตีอ่ะถ้าว่างปุ๊บแกล้งคนปั๊บเลยว้าวพูดกันแบบนี้เลยเหรอไม่เชื่อคือถามทุกคนในกองได้เลยไม่จริงอะไม่จริงซึ่งทุกคนในกองคือจะเอ็นดูตีมากแล้วก็เพราะว่าตีเป็นคนที่คอยอัพเอเนอร์จีคอยบูสต์เอเนอร์จีคนในกองด้วยบรรยากาศกองเป็นไงบ้างเอาจริงคือสนุกดีเหมือนได้มาเจอกับเพื่อนๆวัยเดียวกันไม่คือเอาจริงรู้สึกว่าพอมาได้เรื่องเนี้ยเริ่มรู้สึกตัวเองเริ่มโตเพราะว่าแบบทีมงานบางคนก็คือเด็กกว่าเราทีมเบื้องหลังหลายๆคนคืออายุเท่าเราแล้วอะแล้วทุกคนก็เล่นกันแบบแกล้งกันไปแกล้งกันมาสนุกกันหมดจริงคือบรรยากาศกองก็คือคืนมากสิ่งที่ไม่ชินอย่างหนึ่งคือการโดนเรียกพี่กองเนี้ยมีทั้งทีตีเวฟนอตที่เรียกนี่ว่าพี่ปอปกติคือเป็นน้องปอมาตลอดเอาจริงก็แอบเศร้าเหมือนกันแต่โดยรวมก็คือแบบบรรยากาศในกองคือมันสนุกแล้วก็แบบมันโพสิทีฟตลอดอะทุกวันที่มามันก็รู้สึกเหมือนทำให้เราอยากมาใช่มันเหมือนแบบไม่ได้มาทำงานให้มันเหนื่อยแต่มันแบบมาเอนจอยกับมันก็ฟังเราเป็นยังไงตอนเล่นไม่ค่อยคอนทินิวใช่เพราะว่าตอนนั้นแบบว่าเล่นกันทุกคนแล้วแบบเล่นเวอร์อะแล้วจำคอนไม่ได้แล้วพี่ก้าเริ่มจะแบบว่าเข้าเลนโซนแล้วเขาเล่นโซนพี่ก้าเริ่มแดงจะรัดแล้วผมก็มันแย่แล้วอ่ะพี่จีนเดินมาอีกโอ้ยแล้วตลกว่าแบบพี่โจมองหน้าเวฟบอกว่าตายละทำไมพี่โจมองหน้าไม่แล้วพี่โจเฮ้ยอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นแบบว่ายืนเงียบเขาจะออกเป็นแบบเด็กดีครับนั่นเราเด็กไม่ดีหรอดีคนละแบบ
ถ้าพูดตรงๆเลยก็ดูมีวุฒิภาวะนิดนึงอะโตอ่ะ เอาแล้วเนี่ย เราก็วุฒิภาวะเด็กไง เนาะ มันเป็นเสน่ห์ของพวกเราไงอะไรแบบเนี้ยไปที่อื่นไม่เจอ เมื่อกี้แบบเหมือนจะดีขึ้นแล้วนะ ทำไมรู้สึกกลับไปแบบเดิม เวลาจริงจังอ่ะ เราก็จริงจัง หรือเวลาจิงโจ้อะ เราก็จะจริงโจ้ไง ปีที่ผ่านมาผมว่าเราเจออะไรกันเยอะมาก เราไม่ได้เจอกันในแค่พาร์ทนักแสดงพาร์ทของพาร์ทเนอร์ไปออกอีเวนต์ด้วยกันพาร์ทของเด็กซ้อมด้วยกัน เราอยู่ด้วยกันแบบเยอะมากๆกับโคตรเยอะ ในฐานะที่เป็นตี โอ้มาตั้งแต่แรกเลยอ่ะ เราได้มาเล่นซีรีส์ด้วยกัน มันก็ยังมีสิ่งนั้นอยู่ที่แบบติดอยู่ในใจมาตลอด เราเกรงใจพี่เพราะว่าพี่เป็นพี่ แต่ว่าตีก็พยายามแบบทำให้มันเป็นปกติที่สุดอ่ะ พอได้มาเล่นซีรีส์ด้วยกันใช่ไหมก็รู้สึกว่าเราก็โตขึ้นในระดับหนึ่ง เราสองคนเหมือนเล่นเข้าหากันเหมือนที่พี่บอกจริงๆตีมีความที่เมื่อก่อนสดใสมาก ซึ่งตอนนี้ก็สดใสอยู่แต่ว่า เมื่อก่อนจะสนุกมากแบบสนุกกว่านี้แล้วพี่เป็นคนนิ่งมากตีก็จะชวนพี่เล่นทำให้พี่พูดเยอะขึ้นทำให้พี่แบบรู้สึกสนุกมากขึ้นจะได้แบบไม่ต้องเก่งตอนอยู่กับตี อยากบอกตีเหมือนที่ฉินบอกดวงนี่อาจจะเป็นแบบคนเงียบๆไม่ค่อยพูดอะไรกับใครไม่ค่อยเปิด อาจจะดูเป็นกำแพง แต่ว่าตีมาเป็นสีสันให้ คือเมื่อก่อนคนก็จะเรียกเราว่าเจ้าชายน้ำแข็งมันเหมือนแบบเข้ามากระเทาะเอาน้ำแข็งไปเรื่อยๆตอนเนี้ยแล้วก็อยากจะบอกตีว่าเก่งมากๆเพราะว่าพี่เชื่อว่ามันหนักปีนี้เราหนักกันจริงๆในหลายเรื่องก็ดีใจที่เป็นตี ก็อยากบอกว่าดีใจมากๆที่แบบเป็นพี่เนี่ยเพราะว่าทุกวันนี้เราสบายใจกันมากขึ้น แต่ว่ามันมีหลายอย่างมากที่แบบอยากบอกพี่ว่าพี่เก่งมากที่ผ่านมาไม่ว่าพี่จะกดดันตัวเองอยู่ หรือว่าตอนนี้พี่ไม่ได้กดดันตัวเองแล้วความพยายามของพี่มันไม่เสียหายเลยจริงๆพี่ปอยเก่งมากเก่งที่สุดไม่อยากให้พี่มันนั่งคิดว่าตัวเองแบบต้องดีกว่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่าค่อยๆพยายามไปด้วยกันสู้ไปด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็อยากให้สู้ไปด้วยกันนานๆจับมือไปด้วยกันนะ อยากจะบอกว่าอยากให้มั่นใจในตัวเองเยอะพี่ว่าปีเนี้ยมันก็จะเป็นอีก1 ปีที่ก็น่าจะหนักสำหรับเรา ขอให้มันเป็นหนักในเรื่องที่ดี ขอให้เป็นปีที่ดีของเราได้ทำอะไรหลายๆอย่างด้วยกัน อยากจะบอกตีว่าเราจะจับมือกันไปให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่ทำได้มาสู้ไปด้วยกัน อยากจะขอบคุณร่วมกับเธอครับที่เป็นประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตทำให้เราได้เก่งขึ้น แล้วก็ขอบคุณที่เป็นสิ่งที่ทำให้คนหลายๆคนค้นพบเรามากขึ้น แล้วก็พาด้วงไปได้ไกลๆด้วยกัน คือรู้สึกว่าด้วงอาจจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดบุคคลสำคัญเหล่านี้ไปนะครับ ผู้กำกับก็จะเป็นพี่ก้า ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆทีมงานหลังบ้านทุกคนทุกฝ่ายตั้งใจทำงานให้เกิดเป็นซีรีส์เรื่องด้วงขึ้นมาครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือขอบคุณนักแสดงทุกคนด้วย นี่ขอบคุณนะเวฟขอบคุณนะตี ก็มีความสุขมากที่ได้มาทำด้วยกันอันนี้พูดจริงๆแบบแฮปปี้จริงๆที่แบบได้เจอพี่น็อตพี่ตีไม่งั้นแบบ ไม่อย่าร้องเลย อย่าร้องขอบคุณเหมือนกันน้องเวฟ ประสบการณ์ผมคงไปได้ไกลกว่านี้หยอก ไปไหนก็ไปเลย เอาจริงแต่ว่าแฮปปี้จริงๆ ขอบคุณเหมือนกันครับน้องเวฟน้องน็อตขาดไปไม่ได้เลยคือปะปาออปชั่นนะครับขอบคุณครับขอบคุณที่มอบโอกาสดีๆให้พวกเราทั้ง 6 คนนะครับ ขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่มะเหมี่ยวมากเลยนะครับที่เขียนนิยายร่วมกับเธอมาทำให้พวกเราได้มาเล่นซีรีส์ด้วยกันได้มาเจอกันในกองนี้ด้วยครับ ก็ฝากซีรีส์เรื่องร่วมกับเธอด้วยนะครับร่วมวิจูซีรีส์นะครับถือว่าเป็นการเปิดต้นศักราชของทางบ้านดูมันดิเป็นเรื่องแรกของปี 2026 เลย คิดว่าทุกคนที่ดูเรื่องนี้นอกจากที่จะได้รอยยิ้มและความสุขก็น่าจะได้แง่คิดอะไรกลับไปด้วยนะครับก็ดูได้ทุกเพศทุกวัยแน่นอน ก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนที่แบบช่วยกันทุกองค์ประกอบ ทุกการถ่ายทำทุกเวลาในการประชุม มีการประชุมกันอย่างหนักหน่วงเพื่อทำให้สิ่งเนี้ยเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นจากบท สิ่งที่เกิดขึ้นจากทีมงาน สิ่งที่เกิดขึ้นจากทุกคนที่ทำงานเรื่องนี้รวมถึงนักแสดงด้วย มันทำให้เรื่องนี้พิเศษขึ้นมา แล้วจะส่งสิ่งพิเศษแบบเนี้ย
ให้คนดูได้ในทุกวันเสาร์3 ทุ่มครึ่งทุกคนจะมีรอยยิ้มไปทั้งสัปดาห์แล้วกลับมาเจอกับเสาร์ใหม่ที่มีรอยยิ้มมากกว่าเดิม เย้ ฝากซีรีส์เรื่องด้วงกับเธอด้วยครับผม EP แรกวันที่ 31 มกราคมนี้นะครับ ทางช่องวัน 31 แล้วก็ดูย้อนหลังที่ iQIYI นะครับ แล้วก็ฝากมาเชียร์หมาด้วงจีบคุณฉินด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วงด้วยนะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ยังไงก็มารอดูลุ้นกันว่าหมาด้วงเนี่ยจะจีบคุณฉินติดหรือเปล่า ฉินเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับ จริงเปล่า แล้วทุกคนจะไม่ได้เสพแค่การแสดง ไม่ได้เสพแค่เรื่องบท แต่ทุกคนจะได้เสพภาพสวยๆ อาร์ตสวยๆ ที่สบายตา หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับซีรีส์เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นฝากด้วยซีรีส์ด้วงกับเธอวันเสาร์3 ทุ่มครึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้อาจจะไม่วิเศษไปกว่าเรื่องอื่น เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้คือ not the best but still good